อปูนลงได้เลยแต่ถ้าเจอเหล็กก็เบาหน่อยความรู้สึกมันจะต่างกัน ใช่ครับเราก็หลุดแล้วแล้วปูนมันตัดกันเดียว